บัวปรียานะคะมาจากเรื่องสาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพค่ะก็จริงๆซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีการแคสค่ะแบบเขาได้พูดคุยกันอยากหานางเอกที่เป็นคนไทยทางทีมไทยก็เลยส่งนักแสดงไปให้ฝั่งจีนลองเลือกดูค่ะแล้วเขาก็เลือกหนู ซึ่งรู้สึกดีใจมากแล้วก็แบบตื่นเต้นมากตอนแรกที่ได้ยินเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่ถ่ายซีรีส์แนวตั้งแล้วก็ครั้งแรกที่ได้รับบทนางเอกแล้วก็ครั้งแรกที่ได้ไปถ่ายที่ต่างประเทศด้วยก็แบบใหม่หมดเลยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะคิดว่าอาจจะความตรงคาแรคเตอร์มั้งคะอาจจะแบบหน้าตาอาจจะคล้ายๆกับคาแรคเตอร์ที่เขาต้องการหรือว่านิสัยอะไรประมาณนี้ค่ะครั้งแรกที่ได้ยินว่าเขาเลือกหนูก็ไม่มีความคิดที่จะไม่เลยมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นมากแล้วก็พอได้อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็แบบเฮ้ยสาวไทยทะลุมิติไปพบรักกับแม่ทัพน่าตื่นเต้นเหมือนกันแล้วส่วนตัวเป็นคนที่แบบว่าชอบดูซีรีส์จีนอยู่แล้วด้วยแล้วก็ชอบดูซีรีส์จีนโบราณด้วยค่ะก็มันก็เป็นความฝันของสาวไทยหลายๆคนด้วย ที่แบบอยากทะลุมิติอยากเข้าไปอยู่ในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าสานฝันให้ตัวเองด้วย ก็มีการทำการบ้านกับบทก็มีการแปลบทจากจีนเป็นไทยแล้วก็อ่านทั้งเรื่องแล้วก็ตีความคาแรคเตอร์แล้วก็มีการไปคุยปรึกษากับพี่ผู้กำกับตอนที่ไปที่จีนด้วยค่ะว่าอยากได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าอยากได้แบบคนไทยเลยร่าเริงสดใสยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ทำการบ้านเรื่องภาษาด้วยค่ะเพราะว่าตอนแรกจะมีการให้หนูแสดงเป็นภาษาจีนไปเลยค่ะแต่ว่าช่วงใกล้ๆมีการปรับเปลี่ยนบทอยู่เรื่อยๆเขาก็เลยคุยกันว่าถ้างั้นก็พูดภาษาไทยแล้วเดี๋ยวไปพากย์ทับเอาค่ะก็ต้องมีการเรียนภาษาเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมใช่ค่ะก่อนไปจีนก็เรียนภาษาไป 3-4 เดือนเลยค่ะก็เลยได้แบบสามารถพูดได้มากขึ้นด้วยจากก่อนหน้านี้ที่มีแบบเบสิกอยู่แล้วแล้วก็ได้เรียนเหมือนมากระตุ้นภาษาในสมองเราใหม่อีกรอบพอไปจีนแล้วก็พร้อมใช้ชีวิตที่ประเทศจีนขึ้นค่ะพูดได้เลยอุ๊ยตอนนี้ยังฟังออกอยู่นะคะถ้าพูดก็อาจจะต้องแบบขุดหาคำศัพท์ในคลังนิดหน่อยแต่ว่าก็ยังพูดได้อยู่ค่ะไม่เคยเห็นซีรีส์แนวนี้เลยค่ะแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นการย้อนยุคแต่ว่าอยู่ประเทศของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือย้อนยุคแล้วก็ข้ามไปประเทศจีนแล้วก็เป็นจีนโบราณสมัยสงครามด้วยค่ะก็รู้สึกเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ดูน่าดูตั้งแต่อ่านบทก็คืออยากดูแล้วก็เลยดีใจที่มีผลงานนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็มีคนชอบกันเยอะมากเลยค่ะฟีดแบ็กดีนะดีมากเลยดีใจมากค่ะมีแบบมีแม่ มีแม่มีแฟนๆเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วทุกคนก็แบบชอบปรียาน่ารักมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใจฟูรู้สึกดีใจที่สามารถทำให้คนหลงรักตัวละครนี้ได้เพราะว่าหนูก็รักตัวละครนี้มากๆเหมือนกันชุดไทยจะใส่นานกว่าค่ะเพราะว่าจะมีรายละเอียดเพราะว่าชุดไทยจะเป็นผ้าแล้วก็ต้องมีการพับการม้วนที่แค่คนไทยสามารถทำได้ค่ะซึ่งทางพี่อีทก็ได้พาคนไทยไปใส่ชุดนี้ให้ถึงประเทศจีนเลยแล้วก็ดีใจที่ได้ใส่ชุดไทยออกซีรีส์ค่ะเพราะว่าไม่เคยถ่ายซีรีส์แนวไทยโบราณเลยไม่เคยมีโอกาสได้ใส่ชุดไทยอยู่ในผลงานใดๆเรื่องนี้ก็คือเรื่องแรกเลยก็รู้สึกดีใจที่ได้ใส่ชุดไทยไปให้คนจีนดูด้วยแล้วพี่ๆทีมงานนักแสดงทุกคนชอบชุดไทยมากค่ะเขาจะแบบอุ๊ยสวยมากแล้วในซีรีส์ใส่ชุดไทยหลายชุดมากเลยค่ะเขาก็จะมีแบบชอบสีนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็จะมีแบบอุ๊ยชอบชุดไหนมากเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชุดจีนสานฝันตัวเอง ก็เราเป็นแบบว่าสาวกชอบดูซีรีส์จีนก็พอได้ไปแล้วก็แบบถามพี่ว่าหนูจะได้ใส่ชุดจีนบ้างไหมคะเขาบอกได้หนูก็แบบถือว่าขอแล้วซึ่งชุดจีนจะมีแบบมีหลายเลเยอร์เหมือนกันนะคะแบบข้างในจะเป็นเหมือนชุดนอนนิดนึงจะเป็นกางเกงแล้วก็เสื้อแขนยาวแล้วก็จะมีแบบ 3-4 ชั้นค่ะซึ่งมันก็อุ่นกว่าชุดไทยแต่ว่าก็ยังเย็นอยู่ ก็ยังเย็นอยู่ตื่นเต้น
เราชอบแบบอะไรที่เป็นประเทศจีนมานานเหมือนกันแบบชอบดูซีรีส์ชอบภาษาจีนหนูก็มีเรียนนู่นนี่อยากมีเพื่อนเป็นคนจีนมานานแล้วพอได้เล่นเรื่องนี้เราก็ได้ทำงานกับพี่เฉินหยู่แล้วก็มีแบบนักแสดงคนอื่นด้วยทุกคนคือน่ารักมากเหมือนเรามาจากประเทศไทยทุกคนก็จะแบบเวลคัมพร้อมที่จะช่วยเหลือมีอะไรคุยกันได้บอกกันได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกที่ไปก็คือกลัวนิดหนึ่งเพราะว่าภาษาเนาะเราก็กลัวแบบสื่อสารไม่ได้อาจจะแบบเฮ้ยมันจะมีความ awkward หรือเปล่าไม่เลย ทุกคนมีความพยายามสื่อสารแบบตอนแรกคือภาษาจีนหนูก็ได้นิดหน่อยหนูก็พยายามพูดจีนกับพี่เขาก็จะพูดภาษาอังกฤษกลับมา แล้วก็แบบพูดภาษาจีนกับคนจีนนะคนจีนพูดภาษาอังกฤษกับคนไทย แล้วก็มีแบบภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่นเข้ามานิดหน่อยด้วย ภาษา ใช่แบบนึกคำไม่ออกเคแบบสุดยอด สุดยอด อะไรอย่างเงี้ยแบบมีการแบบแทรกเข้าไปนิดนึงเพราะว่าแบบอันนี้ก็จะกับพี่เฉินอยู่เป็นส่วนใหญ่ค่ะก็จะมีหลายภาษาหน่อยพี่เขาก็อยากฝึกภาษาอังกฤษเขาก็จะพยายามพูดภาษาอังกฤษด้วยส่วนหนูก็อยากฝึกจีนก็จะพูดจีนด้วยค่ะ ได้สอนภาษาไทยพี่ด้วยไหมคะ มี นั่นคือคำว่า อุ้ยหลายคำอยู่เหมือนกันนะคะมีสอนแบบสวัสดีครับสอนพูดแบบรักนะครับขอบคุณครับมีสอนหนาวเพราะว่าแบบอากาศเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูแบบเหลิงภาษาจีนของคำว่าหนาวค่ะหนูแบบเหลิงภาษาไทยก็หนาวพี่ก็แบบหนาว หนาวมันแบบการออกเสียงแปลกสำหรับคนจีนนะคะเขาก็แบบหนาวแล้วหลังจากนั้นเขาก็พูดแค่หนาว เพราะว่าเข้าใจกันว่า หนาว มันเรียกว่าแบบเข้าไปในหัวใจของเรา มีหลายฉากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแบบสนุกกับการถ่ายทำส่วนใหญ่ถ้าคิดขึ้นมาแรกเลยก็อาจจะเป็นฉากทะลุมิติ โหนสลิงโอเค ฉากโหนสลิงเพราะว่ามันเป็นการแบบโหนสลิงครั้งแรกในชีวิตแล้วก็สนุกแบบเราเป็นคนที่ชอบเล่นอะไรที่มันแบบเอ็กซ์ตรีมอยู่แล้วด้วยเราพอได้ไปที่นี่แล้วเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวมีโหนสลิงนะนี่ก็แบบ yes ผอมมากตอนนั้นถ่ายประมาณ 4-5 โมงเย็นค่ะแล้วอยู่ในหุบเขาแล้วมันก็แบบมีลมอากาศหนาวแต่ว่าพระอาทิตย์กำลังตกดินอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเขาดึงเราขึ้นไปคือแบบมองไปรอบข้างคือสวยมากแบบบรรยากาศดีแล้วก็การจัดฉากจัดเซตมันน่าประทับใจอะมันแบบ Amazing ดีค่ะแล้วก็เป็นการโหนสลิงที่เขาใช้คนดึงเพราะว่าเขาบอกว่าคนดึงมันจะดูแบบสมูทกว่าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีทีมสตันท์ทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาดูความปลอดภัยดูความเรียบร้อยตลอดคือพี่ๆน่ารักมากเซฟให้ตลอดเขาแบบเจ็บไหมแบบโอเคไหมอย่างงี้ได้เนาะไม่กลัวเนาะหรือว่าโอเคพร้อมลุยค่ะ อันนี้ขึ้นไปสูงแค่ไหนคะ โอ้ก็สูงอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นจะมีการแบบสโลโมชันทำให้ดูแบบมากกว่า แบบสูงมากๆ ใช่แต่ว่าแบบจริงๆก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นแต่ก็ถ้าไม่แน่ใจเพราะเป็นคนไม่ได้กลัวความสูงชอบอะไรอย่างนี้เนาะถ้าคนกลัวความสูงเขาก็น่าจะกลัวกันอยู่ค่ะ อันนี้กี่เทคคะเฉพาะฉากที่หล่นลงมาจากฟ้าเนี่ย หลายเทคมากค่ะเพราะว่ามันหลายมุมมันจะมีแบบมุมรับหน้าตอนตกมุมข้างมุมกว้างแล้วก็มีแบบเทคที่พระเอกเข้ามารับเราด้วยแล้วก็มีพวก close up สบตาจังหวะแรกที่เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายชั่วโมงอยู่ค่ะ คือไม่สามารถตอบได้ว่ากี่เทคเพราะว่ามันเยอะมากแต่ว่าเหมือนจะถ่ายซีเควนซ์การตกลงมาก่อนอันสุดท้ายที่ถ่ายก็คือฉากสบตากับพระเอกค่ะซึ่งเอาโต๊ะจีนมาวาง โต๊ะจีนมาวาง ที่มันมีแบบหมุนใช่แล้วเขาก็ให้แบบพระเอกนั่งแล้วหนูก็นั่งแล้วก็ทำท่าเหมือนตอนที่พระเอกรับแล้วก็ค่อยๆหมุนโต๊ะ แล้วมันก็โรเตทแล้วก็กล้องก็ค่อยรับใช่ค่ะแต่ว่าเขาโต๊ะจีน โต๊ะจีนมาโต๊ะจีนอะไรเหมือนกัน
adaptation ใช่ เผื่อคนไทยจะเอาไปใช้ ก็ใช้ได้เหมือนกันใช่เพื่อที่จะแบบรับหน้าหน่อยเพราะว่าตอนแรกเขาก็จะรับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนแบบพอมันเป็นสลิงมีจังหวะมีอะไรเงี้ยแล้วพอโดนแล้วมันก็จะแบบหมุนเร็วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจังหวะมันยากรับหน้ามันยากเขาก็เลยแบบถ้างั้นก็มุมกว้างไปก่อนแล้ว close up ค่อยที่หลังแล้วก็นั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็ rotate ยิ้มสบตา อ๋อฉายที่ลงมาแล้วค่อยๆหมุน ใช่ ก็คือโต๊ะจีนอยู่เบื้องหลัง ไม่มีความตั้งใจที่จะเอาเพลงนี้เข้าไปเลยค่ะแบบตอนแรกพี่ผู้กำกับแบบว่าฉากนี้อยากให้ร้องเพลงไทยสักเพลงอะไรก็ได้หนูก็เลยพูดเล่นๆว่าเพลงหนูไหมคะภาษาจีนคุยกันเป็นภาษาจีนเพลงหนูไหมคะหนูมีเพลงนะเขาก็หันมาจริงเหรอ แล้วหนูก็แบบอุ๊ยเขาสนใจอ่ะหนูก็แบบอ๋อใช่มีเพลงแบบหนูมีวงที่ไทยก็เลยเปิด MV ให้เขาดูแล้วเขาไปดูแบบหน้านิ่งดูแบบจริงจังโอเคอันนี้แหละ แล้วหนูใช่ซื้อเลยแล้วหนูก็แบบโอ้ได้ใช่ไหมคะแล้วตอนแรกก็ถามพี่ทีมงานว่าได้ใช่ไหมลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเอาไปใช้ได้ไหมเขาบอกว่าลองไปก่อนเดี๋ยวในซีรีส์เขาเอาเพลงอื่นมาทับดูทีเซอร์ครั้งแรกตึงเอ๊ะเพลงคุ้นเพลงใครนะตึงเอ้ยติ๊กถูก แล้วหนูก็แบบส่งไปให้แคนดี้กับนิยาเขาติ๊กถูกไปใส่ในซีรีส์ด้วยซึ่งก็เป็นเซอร์ไพรส์เราแล้วก็รู้สึกแบบดีใจตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งแบบเอาเพลงนี้ไปให้ทุกคนได้รับชมแล้วแบบวันนั้นที่เราถ่ายทำก็มีการร้องเพลงแล้วก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพี่ทีมงานพี่พระเอกแบบเพื่อนๆทุกคนเขาแบบเพลงน่ารักมากเลยนะเขาก็คนจีนเนาะเขาก็ฟังไม่ออกเขาก็เดินมาถามพี่เฉินหยู่เขาเดินมาถามเพลงมันแปลว่าอะไรอ่ะ หนูแบบโหพี่ล่ามค่ะ ไม่หนูแบบพยายามแปลเองอยู่เหมือนกันแบบท่อนฮุกว่าแบบแม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นั่งแปลท่อนฮุกให้เขาฟังแล้วก็สอนท่านี้สอนท่าติ๊กทุกพี่พระเอกก็เยอะอยู่ค่ะมันมีความแตกต่างระหว่างการทำงานของไทยกับจีนมันไม่เหมือนกันแล้วก็สภาพอากาศแล้วก็ภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความท้าทายอีกแบบนึงแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนชอบอะไรท้าทายอยู่แล้วแล้วเราก็มีใจรักในความเป็นจีนอยู่แล้วด้วยค่ะเราก็แบบไปด้วยความแบบ open heart พร้อมที่จะปรับตัวทุกรูปแบบซึ่งรู้สึกว่าสนุกมากๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่หนูว่าไม่มีทางจะลืมได้เลยจริงๆมันเป็น1 core memory ในชีวิตหนูแน่นอนแน่นอนเลยค่ะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องแรกที่เราได้รับบทในฐานะนางเอกแล้วก็ทำที่ต่างประเทศได้เจอคนใหม่ๆมีประสบการณ์ใหม่ๆเยอะทั้งหมดคือใหม่หมดเลยอะค่ะซึ่งมันเข้าไปในหัวใจ มันเข้าไปในหัวใจมันเข้าไปในทุกส่วนของสมองแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่ลืมไม่ได้จริงๆแล้วได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายด้วยค่ะแบบได้เรียนรู้การทำงานแบบใหม่ๆแล้วก็ทักษะการแสดงใหม่ๆจากพี่ๆในกองถ่ายแล้วก็ได้ทำงานร่วมกับพี่ผู้กำกับด้วยค่ะเขาชื่อผังชอบเรียกผังเราชื่อเขาก็แบบมีการแนะนำเพราะว่าเขาก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อยู่ที่ประเทศจีนด้วยค่ะเขาก็มีเทคนิคความธรรมชาติในการแสดงของเขาที่แบบเขาก็ได้สอนหนูแล้วหนูก็ได้เรียนรู้จากพี่เฉินหยู่ด้วยแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วก็ลืมไม่ได้จริงๆว้าวเยอะมากประเทศจีนเป็นประเทศที่สวยมากค่ะแล้วก็ตอนนั้นที่ไปถ่ายที่เหิงเตี้ยนเป็นเมืองที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกองถ่ายละครจีนโบราณเลยแล้วเราก็เป็นคนดูซีรีส์อยู่แล้วเนาะแล้วก็ขับรถนั่งอยู่ในรถแล้วก็แบบผ่านฉากนี้ฉันเคยดูฉากนี้เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบประทับใจแล้วก็ประเทศจีนเป็นประเทศที่ธรรมชาติดีแบบสวยงามมากแล้วอากาศแบบสดชื่นแล้วคนก็น่ารักด้วยแล้วก็เป็นประเทศจีนน่าประทับใจแล้วพี่ๆทีมงานก็น่าประทับใจด้วยเขาก็
เขาต้อนรับมากแล้วเขาเทคแคร์เราดีมากค่ะมีวันหนึ่งที่เราไปถ่ายในป่าแล้วถ่ายถึงแบบ3:30กลับถึงห้องประมาณ4:00อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันหนาวมากหนูกลับถึงห้องแล้วพี่อีทโทรมาบอกว่าห้องเลขอะไรพี่แองเจลเจเจเขาจะส่งซุปร้อนๆไปให้กินแล้วหนูก็เลยแบบห้องนี้ค่ะแล้วหนูก็ไปอาบน้ำสระผมอะไรเรียบร้อยกลับออกมาแล้ววางอยู่หน้าห้องหนูเปิดออกมาเป็นการแบบเป็น delivery ที่หม้อแบบหม้ออิฐสามารถเอาไปเลยเป็นหม้อแบบหม้อเลยแล้วสามารถเอาไปวางอุ่นใหม่ได้ถ้าอยากนะคะแล้วแบบมันใหญ่มากแบบอย่างนี้เลยแล้วเราก็แบบเขาแบบดูแลเราดีจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกประทับใจตรงนี้แล้วก็ทีมงานในกองทุกคนน่ารักมากคือเป็นการทำงานที่สบายใจแล้วก็สนุกค่ะแล้วก็ด้วยความที่เราอยากฝึกภาษาจีนแล้วก็ภาษาจีนทั้งวันเลยแล้วก็พูดภาษาจีนกับพี่ทีมงานทุกคนแล้วเขาก็แบบเอ็นดูเขาก็คอยสอนคำศัพท์นู่นนี่จนแบบวันท้ายๆหนูเริ่มกลายเป็นคนจีนมีจังหวะหนึ่งที่แบบมีคนทำอะไรตกแล้วหนูแบบไอโยแล้วมันเป็นเหมือนคำของคนจีนเลยแล้วเขาก็แบบเฮ้ยนี่ชื่อจงกัวเหรินล่ะคุณคือคนจีนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบคนจีน เขาแบบเอ็นดูเขาก็ดูแลเราดีทุกคนเลยค่ะงานสายตาพี่พระเอกเราต้องให้เขาเลยจริงๆแบบพี่เขาได้ทำแบบพี่เขาอยู่ในวงการมานานมากแล้วเขามีผลงานเยอะมากแล้วพอได้ไปร่วมงานกับพี่เขาแบบคอยแนะนำสอนแล้วก็แบบแค่การดูเขา acting ในแต่ละฉากอะค่ะเหมือนได้เรียนรู้อะไรไปเรื่อยๆเลยแล้วเรางงเราสงสัยว่าแบบทำยังไงให้มันได้แบบนี้เขาก็แบบคอยแนะนำแล้วก็ภาษาก็คุยกันคนละภาษาแต่เขาก็มีความแบบตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะอธิบายให้เราเข้าใจอะค่ะซึ่งรู้สึกแบบดีใจแล้วก็แฮปปี้มากที่แบบมีพาร์ทเนอร์ในเรื่องนี้ที่ดีแล้วแบบพี่เขาน่ารักกับหนูตลอดเลยแล้วเขาคอยดูแลคอยเทคแคร์ไม่ใช่แค่หนูแต่แบบพี่ทีมงานพี่ล่ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบดูแลทุกคนเลยพบกับซีรีส์แนวตั้งสาวไทยข้ามภพป่วนใจแม่ทัพเริ่ม 11 พฤษภาคมนี้ในรายการตั้งติดจอทางช่อง 3 เวลา 5:40 ดูจบในจอแล้วมาฟินต่อกันได้ที่แอปพลิเคชัน3 plus นะคะช่วยด้วยเจ้าเป็นสายลับของเป่ยเฉียนใช่หรือไม่ ฉันชื่อปริยา ฉันเป็นคนไทย ฉันมาจากดินแดนอันไกลโพ้น ฉันอยู่นี่ ฉันรอคุณอยู่ ขอเลย